สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงจ่าเล่นเกมกันอีกรอบหนึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับเรารีวิววอร์บอลไปแล้วแต่ตอนนี้เราต้องรีวิวปืนและอาวุธข้างในวอร์บอลนะครับลุงกลับมาพร้อมกับวอร์บอลฟอร์ซอฟลอและอาวุธของเขาต้องบอกเลยครับว่าวอร์บอลนี้ถือว่าคุณไม่ต้องไปเสียดายซุปเปอร์เครดิตครับมันมีของดีซ่อนอยู่ข้างในให้คุณได้ใช้อย่างแน่นอนมันจะไม่เหมือนไก่วอร์บอลกากตดรอบที่แล้วที่เราโดนบังคับขายจากซุปเปอร์เอิร์ธเพื่อเชิดชูเกียรติอะไรก็ไม่รู้อวยกันเข้าไปเถอะใช้อะไรก็ไม่ได้เอาเป็นว่าในวอร์บอลนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามลุงไปดูครับก่อนจะตามไปดูก็ตามไปตำด้วยการกดปุ่มปักตะไคร้นะครับกดไลค์หรือกดแชร์อะไรก็ได้สักปุ่มหนึ่งกดเป็นกำลังใจลุงสักเล็กน้อยเมื่อกดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมวอร์บอลนี้กันได้เลยครับผมเริ่มจากปืนหลักปืนเดียวในวอร์บอลนี้ AR-32 Pacifier เป็นปืนประเภท Assault Rifle ที่มีตัวเลือกการยิง3โหมดครับได้แก่ออโต้ยิงรัวเซมิยิงทีละนัดแล้วก็เบิร์ดยิงเป็นชุดละ3นัดอย่างที่ลุงบอกไปในคลิปที่แล้ววอร์บอลนี้เป็นวอร์บอลแห่งกระแสไฟฟ้าไม่ว่าจะสตันหรือช็อตให้ตัวแตกแบบไม่รู้ตัวว่าชิ่งเข้าหัวไปตอนไหนปืนกลกระบอกนี้อาจจะดูไม่ดีในสายตาคนเน้นความแรงเพราะดาเมจมันแค่80แต่สิ่งที่แถมมากับปืนนี้คือมันสามารถสตันศัตรูได้ครับและมันสตันแบบจริงๆจังๆด้วยนะคือจะเห็นภาพชัดตอนยิงชาวชุมชนยิงไม่กี่นัดยืนคอตกเหมือนคนขาดยาแต่เวลาที่คอตกมันก็ไม่นานนะครับอย่าได้ชะล่าใจพอตั้งตัวได้แล้วเราไม่รีบซัดเข้าเบ้าหน้าลูกปืนชาวชุมชนจะวิ่งเข้าหาหัวเราแทนครับแต่มันก็นานพอให้บรรจงยิงจุดอ่อนได้ถ้าเราไม่โดนลุมล้อมขอลายเซ็นในแง่การใช้งานส่วนตัวลุงถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับสามารถใช้เอาตัวรอดได้หลายๆสถานการณ์จำนวนแม็กที่ให้มาก็มี7แม็กก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วข้อดีอย่างของมันคือเจาะเกราะกลางด้วยครับดังนั้นพวกระดับที่ต่ำกว่า10ล้อชาร์เจอร์หรือเฮาคือยิงเปิดหนังหัวได้หมดทุกตัวครับต่อให้เป็นเทมปุระก็ยิงเจาะหน้าได้สบายๆลุงลองเอาไปเล่นกับชาวชุมชนทุกชั้นทุกดาวให้ผลที่น่าพอใจครับจะมีลำบากชีวิตนิดหน่อยสำหรับลุงก็คือแก๊งแมลงกระจัวเพราะดาเมจมันเบาพอเจอพวกอัลฟาเนี่ยเปลืองแมกกาซีนพอสมควรถ้าใช้ในแง่ยิงสกัดแล้วเอาหางหนีบวางขาโกยหน้าตั้งก็พอใช้ได้อยู่ฮะเมื่อมันเป็นปืนไพรมารีก็เท่ากับว่าปืนนี้เอาไปโมได้มีอาวุธที่มันสามารถโมได้อยู่3หมวดด้วยกันคือโมศูนย์เล็งโมดั้มจับกับปลายกระบอกปืนถือว่าเป็นปืนกลติดตัวที่มีผลสตันเอาไปใช้ได้ดีอยู่ครับยิ่งใครมีมือนิ่งๆนะยิงแม่นยิงสตันแล้วเล็งเข้าเบ้าหน้าหรือจุดอ่อนไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับปืนนี้ครับอาวุธชิ้นที่2ในวอร์บอลนี้ที่ลุงจ่าจะแนะนำก็คือสแตรตเจมใหม่ที่มีชื่อว่า De-Escalator เป็นปืนสแตรตเจมที่มีสันฐานเดียวกับเกรเนตลอนเชอร์หน้าตามันเหมือนกันเลยแต่มันเพิ่มฟังก์ชันความบันเทิงขึ้นมาอีกระดับด้วยการสตันและช็อตกระจายได้เหมือนบลิซเซอร์ลุงขอเตือนด้วยประสบการณ์ตรงว่าไฟฟ้ามันไม่มีตานะครับความเร็วของการกระจายไฟฟ้ามันไม่จำหน้าเจ้าของดังนั้นทิ้งระยะแล้วยิงย้อยๆถ้าใกล้ตัวอย่ากลัวจนลนลานและสับปะรดเอาปืนมายิงหนีตายเพราะสิ่งที่ได้มันจะตรงกันข้ามเพราะปืนนี้เล่นเจ้าของด้วยครับข้อดีที่เด่นชัดมากๆแน่นอนคือการสตันและก็ช็อตกระจายต่อไปในวงกว้างเหมาะอย่างยิ่งสำหรับควบคุมฝูงชนยิงย้อยๆลงกลางวงรับรองได้เสียเป็นเมียผัวนะครับหรือจะยิงลงพื้นใกล้ๆก็ไม่ว่ากันแต่สำหรับพวกตัวหนาๆอย่างชาร์เจอร์ลุงบอกเลยยิงด้านหน้าจะเหนื่อยล้ากายใจอย่างรุนแรงมันได้ผลนะครับแต่ยิงจนสัมผัสได้ถึงความเปลืองกระสุนถ้าเป็นพวกรถหรูของชาวชุมชนเซียงกงอย่าหาทำครับยิงไม่เข้าต้องเล่นด้านหลังอย่างเดียวส่วนนนทกไม่มีปัญหามันเป็นกายหยาบครับยังไงก็ยิงเข้าอยู่แล้วแต่ประเด็นสำคัญคือนนทกมันวิ่งเข้าหาตัวไวครับถ้าตกใจหรือสติไม่มั่นคงแล้วเอานิ้วลงไกรับรองได้ว่าคำว่าไอ้ปืนทรยศจะดังก้องอยู่ในหัวของคุณอย่างแน่นอนจุดด้อยของปืนนี้คือการรีโหลดกระสุนช้ามากช้าระดับคุณยายนั่งตะบันหมากได้เคี้ยวหมากก่อนปืนจะรีโหลดเสร็จแต่ก็ชดเชยด้วยความที่มันเป็นราวรีโหลดไม่ต้องรอให้มันหมดแม็กก็เติมกระสุนได้เรื่อยๆดังนั้นขยันรีโหลดให้เต็มไว้ทุกขณะจิตที่คุณว่างหรือจะไม่ว่างเพราะกำลังสับตีนแตกหนีฝูงชนก็ได้ครับถือเป็นปืนที่เหมาะกับการออกภารกิจเดี่ยวแต่การเดินเที่ยวพร้อมกับเพื่อนๆต้องระวังให้หนักเลยนะฮะจำคำนูเอาไว้ไฟฟ้ามันไม่มีตาครับ
อาวุธต่อไปที่จะแนะนำก็เป็นสตราเจมเช่นเดียวกันครับรอบนี้มาตามคำขอของเราชาวเฮลไดเวอร์ครับในเมื่อเซตกระสุนก็มีเซตไฟก็มีเซตเลเซอร์ก็มีแล้วก็เซตแก๊สมันมากันครบแล้วเนี่ยเซตไฟฟ้าที่เป็นน้องคนสุดท้องจะไม่มาก็คงถือว่าลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันใช่ครับการ์ดด็อกเคนายคือชื่อของเพชฌฆาตเงียบอันตรายตัวนี้อย่างที่ทุกคนรู้ครับโดรนมันยิงทุกอย่างที่อยู่ในระยะแล้วนึกภาพมันยิงออกไปเป็นไฟฟ้ากระแสสลับที่พร้อมจะดับศัตรูและเพื่อนร่วมทีมได้ในการยิงเพียงนัดเดียวระยะกระจายก็ไม่ใช่ขี้ๆแล้วขยันยิงซะด้วยนะกระสุนก็ไม่หมดเพราะมันเป็นไฟฟ้าที่คุณเคยสยองกับ4แยกเลเซอร์จากการ์ดด็อกโรเวอร์เมื่อทั้ง4คนพร้อมใจกันเอาลงสนามแล้วก็จากใจลุงบอกได้เลยครับไอ้นี่สยองกว่าเยอะเราอาจจะรู้ตอนมันยิงออกไปแต่ที่เราไม่รู้คือหวยจะออกที่ใครครับจะศัตรูอย่างเดียวหรือไฟฟ้าจะเลี้ยวกลับเข้าหัวเราด้วยอยู่ที่บุญทำกรรมแต่งแต่ชาติปางก่อนมาแล้วล่ะครับถ้าออกคนเดียวลุงบอกเลยว่าของโคตรดีเป็นการ์ดด็อกตัวท็อปเลยขยันยิงแรงกระจายโดนตัวข้างเคียงอันนี้หมายถึงตัวเราด้วยนะครับยิ่งพวกแมลงกากตดที่ชอบแอบตุยหลังสบายใจได้การ์ดด็อกตัวนี้เอาอยู่ครับแต่ถ้าจะเอาลงกับตี้พร้อมกันหลายๆคนก็ช่วยสะกิดบอกเพื่อนสักนิดว่าถ้ารักชีวิตช่วยใส่ชุดกันไฟฟ้าไปด้วยแล้วจะโดนนรกตัวนี้มันเจาะเกาะกลางด้วยครับสนุกครับของดีเลยตัวนี้ลุงแนะนำอาวุธชิ้นต่อไปเป็นระเบิดประจำวอร์บอลครับ G109 เออร์ชินชื่อมันก็บอกแล้วว่าเม่นทะเลรูปพรรณสันฐานมันคือเทอร์ไมต์ดีๆนี่แหละมาเป็นแท่งมีด้ามจับแต่ต่างที่หัวมันมีหนามแหลมไว้เคลื่อง8ศัตรูได้ซึ่งในบางครั้งมันก็ทรยศฮะเคลื่องไปก็เด้งออกก็เมแต่ส่วนใหญ่ก็ติดเนื้อหนังแหละครับมันจะมีแค่ส่วนน้อยที่สวยจริงๆที่มันเด้งออกลุงบอกก่อนนะครับระเบิดนี้ไม่มีแรงระเบิดใดๆดาเมจที่ทำได้เท่ากับศูนย์แต่สิ่งที่ได้มาคือการสตันมันคือระเบิดที่สร้างมาเพื่อสตันอย่างเดียวเท่านั้นถามลุงว่ามีประโยชน์ไหมมันก็ต้องบอกว่ามีสิครับขึ้นอยู่กับสไตล์และการเล่นของเราว่าจะเป็นสายเข้าโจมตีก็สตันเพื่อชิงความได้เปรียบได้เปิดก่อนแล้วก็ได้ปูดทีหลังหรือจะเป็นสายสเตลที่เอาตัวรอดนะครับโดยการเคลื่องไปให้ศัตรูชะงักแล้วก็โกยให้ไวก็ได้เช่นเดียวกันแต่สำหรับลุงจ่าแล้วลุงขอเลือกหยิบเธอไม้ไปดีกว่าครับดูจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าเยอะนอกจากอาวุธที่แนะนำไปแล้วก็ยังมีบูสเตอร์มาให้ด้วยมันมีชื่อว่าสตันพอตครับเจ้าสตันพอตตัวนี้ไม่มีอะไรให้จดจำมากนักนอกจากจะทำให้พอตเราเวลาลงพื้นมันจะสตันพื้นที่ข้างเคียงคล้ายๆกับพอตไฟที่ลงพื้นแล้วระเบิดนั่นแหละฮะแต่ไม่ได้ทำดาเมจอะไรเลยแค่สตันเฉยๆมันจะดูมีประโยชน์มีราคามากในแง่การเอาตัวรอดกรณีเพื่อนเนี่ยให้เราเป็นแนวหน้าโดยการเคลื่องสแตทเจมเพื่อเรียกเราลงมาแต่ดันเคลื่องเข้าหาฝูงชนแล้วเราก็เบี่ยงหลบไม่พ้นเพราะตอนแลนดิ้งเนี่ยมุมเบี่ยงมันน้อยใช่ไหมอย่างน้อยก็ไปวิ่งเวลาให้เรากระโดดกบหนีออกมาได้อยู่บ้างละมั้งครับก็ลองเอาไปใช้ดูกันแล้วกันแต่ว่าลุงไม่เอาไปแน่นอนฮะจะเห็นได้ว่ารอบนี้ไม่มีปืนสั้นขายในวอร์บอลแต่มันขายแยกอยู่ในซุปเปอร์สโตร์ชิ้นหนึ่งครับแล้วมันน่าสนใจมากๆมันมีชื่อว่าวอร์เรนเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยล้ำหน้ากว่าปืนสั้นด้วยกันหลายขุมเพราะมันเป็นปืนสั้นอันเดียวในเกมที่มีระบบไกด์เดหรือระบบนำวิถีเหมือนสเปียร์และแวสอนุภาพไม่ธรรมดาเพราะมันสามารถเจาะเกาะกลางได้ด้วยถือมือเดียวได้ดาเมจต่อนัดเท่ากับ Pacifier ที่แนะนำไปก่อนหน้านี้เลยไออันบนสุดเลยนะในแง่ปืนสั้นไม่ถือว่าเบานะแต่ก็อย่าเอาไปเทียบชั้นกับพวกแมกนัมหรือทารอนฮะมันคนละเบอร์กันปืนนี้สามารถล็อกเป้าแล้วกดยิงค้างได้เลยครับมันจะยิงไปเป็นชุดเบิร์สออกไปทีละ3นัดปืนนี้มันล็อกได้แต่พวกที่ต่ำกว่าอัลฟาลงมานะพวกตัวใหญ่ๆล็อกไม่ได้ครับแต่ชดเชยได้ด้วยโหมด Non Guided ซึ่งเปลี่ยนการยิงปืนให้กลายเป็นการยิงปกติลุงมองว่าใช้ได้ตามสถานการณ์ครับเพราะว่าจุดเด่นของมันคือการล็อกเป้าใช่ไหมถ้าเลือกจะไม่ล็อกเป้าเอาปืนอย่างอื่นมายิงดีกว่าแต่ยังไงก็อย่าไปดูถูกปืนนี้ฮะการล็อกเป้าแล้วยิงใช้การได้ดีมากๆโดยเฉพาะกับไอ้พวกกัดจัวชีเกอร์ที่มันบินได้หรือไม่ก็เป็นพวกโอเวอร์เซียที่มันบินได้แล้วก็กล้องวงจรปิดอย่างวอชเชอร์เก็บได้ง่ายๆเลยครับลุงแนะนำครับเป็นอาวุธที่ควรมีไว้ในครอบครองต่อให้ดองไม่ได้ใช้แต่ก็เท่อยู่ดีครับเป็นไงครับวอร์บอลนี้ถือว่ามีประโยชน์ไหมสำหรับลุงเนี่ยโดยส่วนตัวลุงถือว่ามีประโยชน์นะครับเอาไปลุยคนเดียวเนี่ยเยี่ยมเลยตัวไฟฟ้ามันก็แรงมันกระจายมันชิ่งนะครับแล้วก็ลงหัวเพื่อนเราเนี่ยแหละแตกโพะไปยิงใกล้เพื่อนให้เพื่อนด่านะครับโดยเฉพาะไอ้โดนนรกเนี่ย
แต่จะบอกมันไม่ดีก็ไม่ได้ในตัวมันเองมันมีความดีของมันนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้จริงเมื่อเทียบกับหลายวอลบอลลุงบอกเลยว่าอย่าไปเสียดายซูเปอร์เครดิตครับมันใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยเพราะงั้นแล้วอย่ารอช้าฮะถ้าเงินคุณเหลือจัดเลยครับแล้วก็วันนี้ลุงขอฝากเอาไว้ครับสำหรับใครที่ไม่มีตี้เล่นนะมาเลยครับสมัครสมาชิกช่องลุงเข้ากองร้อยมาเล่นด้วยกันครับใครเริ่มตั้งแต่เลเวล1ไม่ต้องกลัวครับว่าจะถูกรังเกียจถูกตราหน้าจากสังคมว่าไว้ไอออนไม่ต้องกลัวครับเข้ามาได้เลยคุณอยู่เลเวล1เราจะพาคุณลงยานเลเวล10ครับคุณไม่ต้องกลัวคุณเป็นแน่นอนครับแล้วก็จะมีคนช่วยฟาร์มมีเพื่อนช่วยเล่นมีคนให้ความรู้มาอยู่ด้วยกันครับวันนี้ลุงจ่าขอฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อังเคิลแก๊กลุงจ่าเล่นเกมขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย